จะไม่มาพูดแล้วแต่มันอดใจไม่ได้อ่ะทุกคนอ่ะดูจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มใช่มันอดใจเต้นไม่ได้ไงทุกคนไหนท่าเต้นนี้ก็จะมาอีกไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นกันก่อนแล้วกันจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำ